ากใต้มีหลากหลายพืชพันธุ์ความมหัศจรรย์แสนบรรดามีพื้นป่าดิบชื้นเถือกเข้าป่าชายเลนเรียกกันว่าเป็นก้อนแปดแดดสีมีเถือกเข้านครศรีธรรมราชมีเถือกเข้าบรรทัด